반갑습니다. ก็ยินดีทุกคนนะคะที่ได้มาร่วมกัน 이제 내일이면 저희 3명의 선교 기간이 끝나게 되는데요. ก็พรุ่งนี้นะคะภารกิจมิชชันนีของพวกเราก็จะเสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ 오늘 날까지 함께 해주시고 도와주시고 기도해주신 시구님들 모두에게 먼저 감사하다는 말씀 드리고 싶습니다. ก่อนอื่นเลยนะคะก็อยากจะขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะที่ได้ร่วมสนับสนุนช่วยอยู่เคียงข้างอธิษฐานให้กับพวกเราทุกคนค่ะ 사실 이제 저희가 예배할 때 노래하는 모습을 거의 보셨을 것 같아서 이번 기회로 저희 간단하게 먼저 저희가 1년 동안 어떤 활동을 했는지를 소개해 보겠습니다. ก็หลายท่านนะคะก็จะได้เห็นภาพพวกเราขึ้นร้องเพลงใช่ไหมคะในช่วงของซันเดย์ค่ะแต่วันนี้นะคะพวกเราก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรมตลอดทั้งปี1 ปีที่ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไรบ้าง 선교사로서 이제 기본적으로 전도 활동을 하고 있었고요. ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของกิจกรรมนะคะก็จะมี witnessing ค่ะก็คือกิจกรรมการเป็นพยาน 노방 전도를 나가서 전도 대상자를 확보하고 또 전도 대상자를 위한 워크숍이나 행사에도 계속 참여를 했었습니다. เราก็ได้ไปเป็นพยานตามพื้นที่ต่างๆนะคะแล้วก็นำคนที่เราเป็นพยานเนี่ยมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็ทำร่วมกิจกรรมต่างๆค่ะ 그리고 정기적으로 운영했던 행사들도 있었는데요. แล้วก็มีกิจกรรมนะคะที่เราได้จัดไปค่ะก็คือ 전도 대상자들을 위한 문화교류 행사를 안녕데이라는 이름으로 진행을 했었습니다. เราก็ได้จัดทำกิจกรรมอันยองเดย์นะคะเพื่อคนที่เราได้เป็นพยานให้กับเขา 한국이나 일본의 게임이나 요리를 같이 하기도 하고 또 한국어 교실을 열기도 했었어요. เราได้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของเกาหลีญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ได้ร่วมกันทำอาหารร่วมกันแล้วก็สอนภาษาด้วยค่ะ 그리고 수요일마다 랑카맹 센터에는 공직자 1세, 2세가 다 함께 모여서 하는 이제 패밀리 미팅이라는 행사가 있는데요. และทุกวันพุธนะคะเราก็จะมี Family Meeting ค่ะที่รวมระหว่าง First Gen แล้วก็ Second Gen ค่ะ 센터에서 지내고 있는 사람들이 다 같이 지금 하고 있는 활동은 다르더라도 이제 원패밀리 언더갓이라는 저희의 사상 아래에서 심정 공유도 하고 또 하늘 부모님을 주제로 여러 가지 활동도 했었습니다. แล้วปกตินะคะการรวมตัวระหว่าง First Gen แล้วก็ Second Gen เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะแต่ในผ่านกิจกรรม Family Meeting เนี่ยทำให้ First Gen และ Second Gen สามารถที่จะแบ่งปันกิจกรรมหรือว่าทำอะไรร่วมกันได้รวมไปถึงเหมือนกับสร้างบรรยากาศกันรวมไปถึงซึ่งกันและกัน 그리고 일요일 대예배가 끝난 다음에 이제 청년 예배를 따로 진행했었고요. แล้วก็หลังจากที่เสร็จนมัสการนะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่ทำแยกเพื่อเยาวชน 그리고 신탁권 2기 같은 경우는 따로 활동비 지원이 기본적으로 없기 때문에 행사를 운영하고 또 저희가 생활비를 마련하기 위해서 마물붓기도 열심히 했었습니다. ก็ชิ้นทบการรุ่น2เนี่ยเป็นรุ่นที่พิเศษก็คือว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะทำให้พวกเราเนี่ยจะต้องทำภารกิจfundraising นะคะเพื่อหาทุนทำกิจกรรมตรงนี้ 그 외에도 뭔가 예배에서 노래를 한다거나 또 천부수련에서 찬양 역사를 하는 것처럼 다양한 활동들을 배웠었습니다. ก็นอกจากเราจะกิจกรรมเป็นพยานแล้วเรายังมีกิจกรรมที่เราช่วยร้องเพลงนะคะในช่วงนมัสการแล้วก็ไปเป็นสตาฟชอนบูต่างๆค่ะ 네, 지금부터는 제 개인적인 경험에 대한 이야기인데요. จากนี้ไปนะคะก็จะพูดเกี่ยวกับความกังวลหรือว่าความยากลำบากในช่วงระหว่างที่เป็นมิชชันนารีค่ะ 태국에서 선교하는 동안 정말로 기쁘고 행복한 마음으로 선교를 했지만 한편으로는 활동을 하면서 쉽지 않은 점들도 있었습니다. ก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ประเทศไทยนะคะแน่นอนค่ะว่าดิฉันมีช่วงเวลาที่มีความสุขเนี่ยเยอะมากแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าไม่ง่ายเลยหลายอย่าง 가장 크게 어려웠던 점은 아무래도 언어였어요. ก็กำแพงที่รู้สึกว่าชัดเจนที่สุดนี่ก็คือเรื่องของภาษา 어렵게 전도 대상자를 만들어도 이제 저랑은 말이 잘 안 통하니까 결국 전도 대상자는 태국에 있는 멤버들이랑 이야기를 한다던가 ก็เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะก็เลยเวลาที่เราไปเป็นพยานในที่ต่างๆเนี่ยการที่จะสานต่อบทสนทนาได้อย่างลึกซึ้งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้และบางครั้งในถึงแม้เราจะพาแขกมาได้เนี่ยแขกก็กลับพูดคุยกับสมาชิกคนไทยมากกว่าเรา 또 이제 만물복귀를 나가서도 뭔가 왜 외국인이 이런 걸 하고 있냐 설명할 수 있는 태국 사람을 데려와라 하는 요구들이 항상 있었기 때문에 태국 버디들이 필요했었습니다. ก็
ะทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟาริซีมิเนซิ่งก็ตามเนี่ยคนไทยเนี่ยก็จะถามว่าทำไมคนต่างชาติถึงมาทำอย่างนี้ล่ะไม่เอาคนไทยมาอธิบายให้เดี๋ยวนี้ 그래서 선교 초반에는 이런 생각들을 많이 했었던 것 같아요. ด้วยผ่านทุกๆ ครั้งที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีคนไทยที่คอยมาช่วยแก้ปัญหาในตรงนี้เนี่ยแล้วหลายๆครั้งมันก็ทำให้ความคิดหลายๆอย่างผุดขึ้นมาว่า 내가 여기서 전도를 하든 마물먹기를 하든 이제 내 태국 사람이 하는 것보다 못하고 있는 것 같은데 나는 한 사람 몫을 못하고 있는 것 같은데 그러면 나는 왜 태국에 와 있는 걸까? ก็ไม่ว่าฉันจะออกไปเป็นพยานหรือว่าทำฟาริซิ่งเยอะแค่ไหนก็ดูเหมือนว่าฉันทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่เต็มที่แล้วก็ดูเหมือนว่าการทำหน้าที่ในตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เท่าคนไทยได้เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร 내가 정말 태국에 도움이 되는 사람일까? 어머님이 왜 날 태국에 보내셨을까? 처음에는 그런 고민들을 많이 했었습니다. ก็แล้วฉันเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยจริงๆเหรอแล้วทำไมคุณแม่ถึงส่งฉันมาที่ประเทศไทยล่ะในความคิดเราเหล่านี้ก็จะพูดขึ้นมาตลอดเลย 그런 생각들을 안 하게 된 건 안녕데이를 시작하면서부터였어요. ก็จุดเปลี่ยนที่ทำให้ฉันเริ่มคิดแบบนั้นเริ่มต้นจากตั้งแต่ที่พวกเราเริ่มคิดเกี่ยวกับกิจกรรมอันยองเดย์ค่ะ 저희는 이전까지는 계속 라카맹 센터의 전도 스케줄을 따라가고 있었는데요. ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้โฟกัสหรือว่า follow ตารางเนี่ยตามศูนย์รามคำแหงเป็นหลักค่ะ 어느 날 스케줄이 서로 안 맞아서 저희는 센터에 있고 이제 라카맹 센터에서는 마물먹기를 나가 있었던 적이 있었습니다. ก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่ตารางเวลาของเราเนี่ยไม่ได้ตรงกันเลย พวกเราอยู่ศูนย์แต่ว่าสมาชิกศูนย์รามคำแหงเนี่ยก็ไปฟาเลซิ่ง 그때는 저희가 뭘 해야 될 줄 몰라서 계속 센터에서만 있었는데요. ก็หลายวันติดต่อกันที่เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่แต่ในศูนย์ 어느 날 그렇게 보내는 시간이 너무 아깝더라고요. จนเริ่มรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันน่าเสียดายมากๆเลย 그래서 스케줄이 없으면 우리가 만들자. 일이 없으면 우리가 무슨 일을 할지라도 논의를 해보자라는 생각으로 그때부터 매일매일 뭘 할지를 회의를 했었습니다. พวกเราก็เลยคุยกันว่าถ้าไม่มีตารางที่ชัดเจนเนี่ยเราก็สร้างกันเองเลย 그래서 그렇게 탄생한 게 이제 안녕데이고 유스 서비스나 이제 패밀리 미팅도 진행하게 되었고요. ก็โดยผ่านการที่เราได้จัดตารางกันเองเนี่ยก็ทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆก็จะเป็นอันยองเดย์แล้วก็ยูเซอร์วิสหรือว่ามิทติ้งเฟรนลี่อะไรต่าง 네, 왼쪽에 보이는 게 저희의 첫 안녕데이 하는 모습인데요. ๆถ้าทุกคนได้เห็นนะคะรูปแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นกิจกรรมอันยองเดย์ครั้งแรกของพวกเราค่ะ 사실 처음 안녕데이를 열었을 때는 준비 기간만 2주 가까이 걸렸었고 또 평가가 좋지는 않았습니다. เพราะที่จริงแล้วเนี่ยในเริ่มแรกตอนที่ทำกิจกรรมอันยองเดย์เนี่ยเราก็ใช้เวลาในการเตรียมการประมาณ2 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ในการผลลัพธ์ในครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 하지만 이후에 피드백을 받아서 이제 고쳐 나가면서 계속 행사를 이어나가다 보니까 이제 행사를 진행하는 것도 익숙해지고 태국 사람들의 정서도 더 가까이 알 수 있게 되었어요. แต่พอเรารับฟีดแบ็กไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงในตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มคุ้นเคยกับการจัดงานมากขึ้น และเข้าใจเอาความรู้สึกของคนไทยมากขึ้นด้วยเช่นกัน 나중에는 저희가 여는 행사를 태국 사람들도 많이 기대해 주셨습니다. จนในที่สุดคนไทยหลายคนก็ตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่เราจะจัดกิจกรรมอันยองเดย์อีก 이 과정을 통해서 이 과정을 통해서 두 가지를 느끼게 되었어요. ก็โดยผ่านประสบการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็สอนให้ดิฉันได้รู้2 อย่างค่ะ 첫 번째는 실천의 중요성이었습니다. สิ่งแรกที่ได้เรียนรู้ก็คือความสำคัญของการลงมือทำค่ะ 생각과 정성만으로는 내가 바라는 일이 이루어지지 않는다는 걸 선교 기간 동안 항상 느꼈어요. สิ่งที่ฉันรู้สึกได้ชัดเจนในเส้นทางนี้ก็คือความสำคัญของการลงมือทำค่ะก็คือแค่เราคิดอธิษฐานด้วยใจเนี่ยแต่ไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริงเสมอไปค่ะ 예를 들어서 전도 대상자가 센터에 와주길 바라면 이제 전도 대상자가 센터에 오게 해주세요. 열심히 기도하는 것도 중요하겠지만 진짜 중요한 건 계속 컨택을 유지하고 또 센터에 초대하는 거잖아요. ก็แน่นอนเลยว่าอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะให้แขกของเราเนี่ยมาที่โบสถ์ของเราใช่ไหมคะเราแน่นอนเลยว่าการอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องอธิษฐานให้กับเขาแต่ว่าการอธิษฐานเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เขามาโบสถ์ได้ค่ะสิ่งอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องลงมือทำก็คือพยายามที่จะคอนแทคพยายามที่จะติดต่อขอหาเขาบ่อยๆแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราคิดถึงเขาจริงๆและอยากให้เขามาที่นี่
네, 제가 바라는 게 있고 만들고 싶은 게 있으면 그게 생각으로만 끝나면 안 되고 반드시 행동이 함께해야 한다는 걸 배웠습니다. จะทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าเพียงแค่คิดเท่านั้นมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ เราจะต้องคิดแล้วก็ลงมือทำด้วยค่ะ 그리고 그런 실천하는 인간을 통해서 하늘 부모님과 연계가 정말로 많이 도와준다는 것도 한편 알 수 있었습니다. ก็โดยผ่านสิ่งนี้ทำให้ฉันได้รู้ว่าหากเราได้ตั้งใจลงมือทำจริงๆเนี่ยพ่อแม่สวรรค์และโลกแผ่นดินจะซัพพอร์ตเราอยู่เสมอค่ะ 그리고 두 번째로 배웠던 건 내가 하려는 일을 두려워하지 말아야겠다는 거였어요. และสิ่งที่ฉันได้รู้อย่างที่สองก็คืออย่ากลัวในสิ่งที่เราจะทำค่ะ 저희 세 명의 선교사들은 이제 두 명은 대학생이고 한 명은 직장인이었습니다. 사실 선교에 전문성이 있는 사람들은 아니에요. ก็ที่จริงแล้วเนี่ยเราสามคนเนี่ยเป็นมิชลินก็จริงแต่ว่ามีอยู่สองคนที่เป็นนักเรียนค่ะ เป็นนักเรียนมหาลัยแล้วก็ดิฉันเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานแต่ไม่ใช่เป็นมิชลิน 행사도 진행하고 강의도 하면서 내가 신학을 공부했으면 얼마나 좋았을까 혹은 이런 행사를 진행해본 경험이 있었으면 얼마나 좋았을까 너무너무 아쉬웠었습니다. ก็เพราะพวกเราทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้เรียนเทววิทยาโดยตรง แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากเกี่ยวกับการสอนศาสนาอะไรต่างๆหลายครั้งเราก็อดคิดไม่ได้ค่ะว่า ถ้าเรามีประสบการณ์มากกว่านี้ก็คงจะช่วยงานได้มากกว่านี้ 언어가 통하지 않는다는 점도 항상 저를 주눅들게 만들었었고요. ก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการที่เราเป็นคนต่างชาติที่สื่อสารภาษาไทยไม่ได้คล่อง ก็ทำให้เราลังเลอยู่เสมอว่าความคิดที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่บุคคลที่เหมาะสมกับงานแบบนี้ 선교를 하면서도 나는 선교를 하기에 적합한 사람이 아닌 것 같다 하는 생각을 항상 가지고 있었습니다. ก็มีความคิดผุดขึ้นมาหลายๆครั้งเลยว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับงานแบบนี้ 하지만 선교하면서 알게 된 건 하늘 부모님께서는 이제 하고자 하는 사람에게는 반드시 길을 열어주시고 또 방법을 알려주신다는 거였어요. แต่ในช่วงระหว่างที่ฉันทำภารกิจอยู่ที่ประเทศไทยนั้นทำให้ฉันได้เข้าใจว่าสวรรค์จะเปิดทางให้กับคนที่ตั้งใจอยู่เสมอและจะคอยบอกหนทางให้กับคนที่ก้าวออกไป 아마도 이 자리에 계신 분들 중에서도 교회를 위해 헌신하시고 가정을 위해 헌신하시는 분들이실 거라고 생각합니다. และฉันเชื่อว่าทุกคนที่อุทิศตนเพื่อโบสถ์และเพื่อครอบครัวของตนเองก็คงจะมีความกังวลแบบนี้อยู่บ่อยครั้งว่า ฉันน่าจะไม่เหมาะกับการทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ 그리고 그런 저희들 다 이런 고민을 한 번쯤 해보셨을 거라고 생각해요. 나는 이 일을 잘할 수 있는 사람이 아닌 것 같다 이런 생각이요. ก็วันนี้นะคะฉันอยากมาบอกกับทุกคนว่าไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเหมาะสมแค่ไหน 그래서 저는 이제까지 경험을 통해서 이제 그 부분에 대해서는 이렇게 생각하게 되었습니다. ก็ทำให้ฉันได้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำค่ะ 우리가 진짜 적합한 사람인지는 그렇게 많이 중요하지 않아요. 진짜 중요한 건 우리가 지금 실천을 하고 있느냐 아니냐라는 거였습니다. ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเหมาะสมแค่ไหนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันคิดว่าเราควรจะ 우리가 실천하는 순간 이미 연기가 우리를 돕고 있어요. ก็เพียงแค่เราคิดที่จะลงมือทำเนี่ยโลกไฟวิญญาณก็จะสนับสนุนและซัพพอร์ตเราค่ะ 내가 실천을 할 생각이 있다면 그때부터 역량을 얻어내면 됩니다. ก็ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราคิดว่าเราจะลงมือทำนั้นโลกไฟวิญญาณก็จะซัพพอร์ตเราและเราก็จะสามารถจะบรรลุถึงได้ค่ะ 그래서 이 선교 기간을 통해서 내가 완벽하지 않아도 좀 부족해 보이더라도 두려워하지 않고 한 발 더 내딛는 마음에 대해서 배운 것 같아요. ก็ทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งอะไรเลย แล้วก็เราไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วก็เราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบดูขาดเกินแต่หากเราไม่หยุดที่จะก้าวเดินเราก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ 그리고 이제 그렇게 한 발 더 용기 내서 내딛는 자리에 하늘 부모님이 항상 함께 하시는 걸 느낄 수 있었고요. ก็ในช่วงระหว่างที่เราได้ลงมือทำแล้วก็มีความตั้งใจเนี่ยฉันเชื่อว่าพ่อแม่แห่งสวรรค์และโลกไฟวิญญาณเนี่ยก็คอยซัพพอร์ตและสนับสนุนเราอยู่เสมอ 네, 그래서 지금까지 저희 선교를 이제 함께 기도해 주시고 응원해 주신 모든 분들께 이제 다시 한번 감사 인사드리면서 저는 한국으로 돌아가면 이제 공직자가 되기 위한 트레이닝을 시작할 예정입니다. ก็ขอขอบคุณพี่น้องจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ช่วยสนับสนุนอธิษฐานแล้วก็อยู่เคียงข้างซัพพอร์ตเราตลอดในระยะเวลาที่เราได้เป็นมิชชันนารีค่ะและเมื่อตอนนี้ถ้าฉันกลับไปที่ประเทศเกาหลีนะคะ ฉันก็จะเข้าคอร์สฝึกอบรมเกี่ยวกับการเป็นบุคคลสาธารณะค่ะ
한국에서 1년 동안 주신 경험을 잘 가지고 가서 앞으로도 이제 어디에 있든 하늘 부모님을 위해 실천하는 자녀로서 살아가도록 하겠습니다. ซึ่งจะเก็บประสบการณ์จากประเทศไทยนะคะไว้ในหัวใจและจะพยายามใช้ชีวิตเป็นบุคคลที่ลงมือทำไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ 들어주셔서 감사합니다.